สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของหนิงสิริโครเชต์สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri.com/shop ขอบคุณนะคะอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะก็จะมียางรัดผมค่ะเลือกที่มันแน่นหนานะคะแล้วก็เข็มใช้5/0ค่ะหนิงจะใช้เป็นไหม Baby Soft นะคะเส้น2มิลนี่นะคะสีแดงสดเลยแหละแล้วก็กรรไกรค่ะที่ขั้นลายนะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการถักกันนะคะเรานำยางรัดผมมานะคะแล้วก็ร้อยไหมเข้ามาที่นิ้วแบบนี้นะคะเหลือปลายไหมไว้ด้วยทีนี้นะคะเราก็จะเกี่ยวไหมลอดห่วงเข้ามานะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดสีแดงเข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้เขาก็ยังจะไม่ติดนะจะหลวมๆนะคะแล้วก็ทีนี้ค่ะเราก็จะเริ่มถักด้วยการต้องถักทับไหมแดงกับตัวยางรัดผมนะคะจิ้มลงไปในห่วงของยางรัดผมเกี่ยวไหมลอดเข้ามานะคะมี2ห่วงเราจะถักคอทอนะคะก็คือเกี่ยวไหมแล้วก็รวบ2ห่วงนี้เลยจิ้มลงไปในห่วงเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะแล้วก็รวบจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็รวบนะคะจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็รวบแบบนี้นะคะเราจะถักคอทอให้แน่นนะคะจนเรามองไม่เห็นตัวไหมสีดำข้างล่างเลยนะคะให้รอบตัวหนังหรือว่ายางรัดผมนะคะตรงนี้ไปเลยควรเลือกยางที่แข็งแรงนะคะเพราะว่าไม่งั้นใช้ไปเขาจะขาดแล้วเราก็เสียดายงานถักนะอันนี้ที่ใช้ตัวนี้เพราะว่าไหมมันนิ่มแล้วก็ค่อนข้างแบบเวลาถักแล้วอะค่ะมันจะดูพองสวยดีนะคะก็เลยเลือกตัวนี้มาทำนี่นะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักจนรอบแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะตอนที่จบงานแล้วก็จะขึ้นลายใหม่กันนะคะถักมาถึงตรงนี้นะคะเราก็จะถักโซ่นะคะโซ่3หลัก1 2 3เพื่อที่จะข้ามปุ่มนี้มานะคะจิ้มลงไปในหลักแรกนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเพื่อทำการรอห่อนั่นเองนะคะแบบนี้เสร็จแล้วนะคะก็ให้ขึ้นต้นโซ่3หลักนะคะแล้วก็ถักพอ1คอนะคะลงไปในทุกๆหลักถัดไปนะคะพอ1คอก็คือพัน1ครั้งนะคะจิ้มลงไปในหลักถัดมาเลยเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะแล้วก็รวบทีละ2ห่วงพันนะคะจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมารวบทีละ2ค่ะทำอย่างนี้นะคะจนรอบตัวงานเลยนะคะถักพอ1คอนะคะรอบตัวงานตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนที่เราถักรอบแล้วตรงโซ่นะคะเดี๋ยวเราก็ถักช่วงท้ายๆหนิงจะทำให้ดูด้วยนะคะเราจะถักพอ1คอลงไปในโซ่เลยเพื่อที่จะให้งานมันเต็มนั่นเองนะคะเมื่อเราถักมาถึงตรงนี้นะคะเราก็จะ
คล้องนะคะ ถักพอ1คอนะคะเข้าไปในเนี้ย3 ครั้งตามจำนวนโซ่นะคะคล้องไปเลยเพราะว่าถ้าจิ้มแล้วมันจะยากมันจิ้มแบบเห็นหลักยากใช่ไหมคะแล้วก็รอห่อบนโซ่หลักที่3ที่เราขึ้นต้นแถวไว้นะคะแบบนี้นะคะต่อมาค่ะหนิงก็จะถักนะคะเป็นโซ่นะคะ4 หลักนะคะแล้วก็เว้น1 2 3 4ก็คือเว้น3 หลักนะคะเดี๋ยวก่อนนะ1 2 3แล้วก็มาคอทอนะคะในหลักที่4แล้วก็โซ่1 2 3 4เว้น1 2 3คอทอในหลักที่4แบบนี้นะคะไปจนรอบตัวงานเลยนะคะ1 2 3 4 1 2 3คอทอในหลักที่4เดี๋ยวเพื่อนๆไปทำนะคะจนรอบงานแล้วเราก็กลับมาดูวิธีการต่อไปกันนะคะถักมาถึงชุดสุดท้ายนะคะเราก็จิ้มในหลักเดียวกันตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ทำการรอห่อไปนี่นะคะขึ้นแถวใหม่นะคะด้วยการรอห่อเลื่อนห่วงมา1 ครั้งนะคะโซ่1 2 3โซ่3 หลักนะคะแล้วก็โซ่ต่ออีก1 2 3รอห่อลงบนหลักที่3เมื่อกี้ค่ะถักพอ1 คอนะคะ1 ครั้งโซ่3นี่นะคะเราก็จิ้มลงไปบนหัวงานอย่างนี้ค่ะรอห่อนะคะให้มันเป็นปุ่มเสร็จแล้วก็ถักพอ1 คออีกค่ะนี่นะคะตามด้วยโซ่3เสร็จแล้วก็จิ้มบนหัวงานเกี่ยวไหมมารอห่อนะคะถักเหมือนเดิมค่ะโซ่3อีกถักพอคออีกนะคะโทษทีพอ1 คอค่ะพูดผิดบ่อยมากพอ1 คอโซ่3จิ้มเลยนะคะตรงหัวงานรอหอพอ1 คอโซ่3จิ้มที่หัวงานรอหอเสร็จแล้วก็พอ1 คอโซ่3จิ้มที่หัวงานแล้วก็รอหอพอ1 คออีกนะคะลงในช่องเดียวกันอย่างนี้เลยโซ่3 หลักรอหอแล้วก็พอ1 คออีกนะคะโซ่3รอหอค่ะนี่นะคะงานมันก็จะอยู่ในนี้แบบนี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะให้ถักโซ่3 หลัก1 2 3นะคะจิ้มตรงนี้ค่ะจิ้มตรงที่เป็นคอทอด้านล่างรอห่อนะคะแล้วก็คล้องมาที่ห่วงนี้รอห่ออีกครั้งหนึ่งขึ้นต้นด้วยโซ่3ก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยโซ่อีก3เนี่ยค่ะกลับมาจิ้มแล้วก็รอห่อทำเหมือนเดิมเหมือนตรงนี้นะคะเนี่ยถักไปนะคะ1 2 3 4 5 6 7พอ1 คอนะคะ7 ครั้งเลยลงในนี้แล้วเราตรงนี้เราก็จะขึ้นจบงานนะคะด้วยการถักโซ่3รอห่อตรงหลักที่เป็นคอทอใช่ไหมคะคล้องห่วงมารอห่ออีกแล้วก็ขึ้นโซ่3ทีนี้ก็จะถักเหมือนกันตรงนี้เลยนะคะ
ก็เป็นพอ1คอนะคะโซ่3หลักลอหอหัวงานพอ1คอโซ่3หลักลอหอที่หัวงานแบบนี้นะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักแบบนี้นะคะจนรอบเลยแล้วก็กลับมาจบงานกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นลายเหมือนลายพัดนะคะที่แบบมีหัวเล็กๆอย่างนี้นะคะเราก็จะได้งานแบบพลิ้วๆอย่างนี้นะคะ1อันแล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูวิธีการจบงานแล้วก็เก็บไหมกันนะคะมันจะถักซ้ำกันนะคะซ้ำกับชุดแรกนะแล้วก็ขึ้นแบบนี้แบบชุดที่2อย่างนี้นะคะไปจนรอบตัวเลยที่เราทำช่องโซ่ไว้อย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะถักมาถึงชุดสุดท้ายนะคะแล้วก็โซ่3เหมือนเดิมนะคะแล้วก็จบงานเราห่อตรงที่เราเริ่มต้นแถวนะคะจิ้มลงไปเลยนี่นะคะแล้วก็รอหอล็อกหลักนะคะดึงให้แน่นนี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเก็บปลายไหมนะใช้เข็มเก็บช่วยนะคะสอดเข็มไปในหลักอื่นๆนะคะข้างล่างนี้นี่ค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะถักเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับที่รัดผมแบบนี้นะคะก็เป็นแบบง่ายๆนะคะแล้วก็ถักเสร็จไวด้วยนะคะอันนี้ใช้ไหม Baby Soft นะคะก็คือ50 กรัมไม่หมดด้วยนะคะก็สามารถจะทำได้ประมาณสัก6ชิ้นอะไรเงี้ย6ชิ้นหรือ7ชิ้นนะคะก็ให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะถักขายได้ถักแจกได้เลยนะคะใครที่ติดขัดตรงไหนนะคะก็เขียนเข้ามาถามกันได้เลยหรือจะซื้ออุปกรณ์ก็ติดต่อที่คอมเมนต์ข้างล่างหรือติดต่อที่หนิงสิริแฟนเพจนะคะหรือว่าหนิงสิริ .com ก็ได้ /shop นะคะก็จะมีตัวอย่างสีสินค้าอะไรเงี้ยแล้วก็มีช่องแชทนะคะก็คือจะพิมพ์เข้าไปถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยเหมือนกันนะคะหนิงก็จะส่งทางไปรษณีย์หรือว่าเป็นขนส่งเอกชนอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ระบุกันเข้ามาได้นะคะแล้วก็เราพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกส่วนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ